นิทานเรื่องการผจญภัยของฟ้าใสและผองเพื่อนณหมู่บ้านริมลำธารเงียบสงบมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อฟ้าใสเธอเป็นเด็กหญิงนิสัยดีจิตใจอ่อนโยนและชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอฟ้าใสมีเพื่อนสนิทชื่อต้นกล้าซึ่งเป็นเด็กชายขยันและมีน้ำใจทั้งสองมักจะชวนกันไปเรียนรู้วิธีปลูกผักจากคุณตาใจดีที่สวนท้ายหมู่บ้านวันหนึ่ง มีเด็กใหม่ย้ายเข้ามาในหมู่บ้านชื่อก้อนเมฆชอบแกล้งเพื่อนชอบพูดจาไม่ไพเราะและไม่ชอบทำการบ้านเลยเขาเห็นฟ้าใสและต้นกล้าสนิทกันก็อยากจะชวนไปเล่นด้วยก้อนเมฆตะโกนชวนฟ้าใสต้นกล้ามาเล่นเกมของฉันด้วยกันดีกว่าสนุกกว่าปลูกผักเยอะเลยต้นกล้าสายหน้าและพูดว่าอืม ไม่ดีกว่าก้อนเมฆพวกเราต้องไปช่วยคุณตาที่สวนแต่ฟ้าใสรู้สึกสงสารก้อนเมฆที่ไม่มีเพื่อนเลยเธอจึงตัดสินใจลองไปเล่นกับก้อนเมฆบ้างช่วงแรกๆฟ้าใสก็รู้สึกสนุกดีแต่ไม่นานฟ้าใสก็เริ่มสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่ไปเล่นกับก้อนเมฆเธอมักจะถูกชวนให้ไปทำอะไรที่ไม่ค่อยดีนะเช่นแอบเด็ดผลไม้จากสวนคนอื่นหรือแกล้งสัตว์ตัวเล็กๆ บางทีก้อนเมฆก็ชวนเธอพูดจาไม่ไพเราะหรือโกหกพ่อแม่เย็นวันหนึ่งฟ้าใสกลับมาถึงบ้านด้วยความรู้สึกไม่สบายใจคุณแม่เห็นท่าทางของเธอจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะฟ้าใสวันนี้ดูไม่สดใสเลยนะลูกฟ้าใสเล่าเรื่องที่ไปเล่นกับก้อนเมฆให้แม่ฟังคุณแม่หยิบใบไม้สดๆ2-3 ใบมาวางบนโต๊ะ ดูสิฟ้าใสคุณแม่พูดพลางหยิบใบไม้ใบหนึ่งมาห่อปลาเน่าตัวเล็กๆไว้แล้วพูดต่อว่าใบไม้ใบนี้แม่ไปห่อปลาเน่ากลิ่นเหม็นของปลาเน่าก็จะติดอยู่ที่ใบไม้ไม่ว่าใบไม้นั้นจะสดหรือสะอาดเขียวแค่ไหนก็ตามคุณแม่เงยหน้ามองฟ้าใสคนพาลนะลูกคนพาลเกเรก็เหมือนปลาเน่า ไม่ว่าเราจะอยู่ใกล้เขาแค่ไหนทำอะไรกับเขามากเท่าไหร่ความคิดไม่ดีคำพูดไม่ดีการกระทำไม่ดีของเขาก็จะติดกับเราได้ง่ายๆเหมือนกลิ่นปลาเน่าที่ติดใบไม้ส่วนบัณฑิตหรือคนดีๆนั้นก็เหมือนดอกไม้หอมๆยิ่งเราอยู่ใกล้ยิ่งคบหาเราก็จะคอยได้รับความดีความคิดดีๆและความสุขจากพวกเขานะลูก ฟ้าใสพยักหน้าเข้าใจ เธอเริ่มคิดถึงที่ก้อนเมฆชวนเธอทำสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ คุณแม่พูดต่อย้ำกับฟ้าใส ฟ้าใสจำไว้นะลูก เราสามารถเป็นได้ทั้งบัณฑิตภายในและคนพาลภายในตัวเราได้อีกด้วยนะจ๊ะ ฟ้าใสถามคุณแม่ด้วยความอยากรู้ว่าภายในและคนพาลภายในตัวเราคืออะไรเหรอคะ ถ้าเราเผลอคิดไม่ดีพูดไม่ดีหรือทำไม่ดีนั่นเราก็กำลังเป็นคนพาลภายในของตัวเราเองและเราต้องรีบแก้ไขมันให้เร็วที่สุดถ้าเราเลือกคิดดีพูดดีทำดีเราก็กำลังเป็นบัณฑิตภายในของเราเองนั่นแหละลูก ดังนั้นตั้งแต่วันนั้นฟ้าใสตัดสินใจไม่ไปเล่นกับก้อนเมฆอีกต่อไปและกลับไปช่วยคุณตาปลูกผักกับต้นกล้าอย่างสม่ำเสมอเธอเลือกที่จะคบเพื่อนที่ดีเลือกทำแต่สิ่งที่ดีงามและเมื่อใดที่เผลอคิดไม่ดีเธอก็จะรีบหันเหความคิดนั้นทันทีฟ้าใสเรียนรู้ที่จะเป็นใบไม้ที่ห่อด้วยของหอมที่เปรียบดังบัณฑิตภายนอกและไม่ไปห่อประเน่าที่เป็นคนพาลภายนอก เพื่อให้ชีวิตของเธอมีแต่ความสุขแจ่มใสไร้ปัญหาและความเศร้าหมองนางฟ้าทูลหัวมาสอนฟ้าใสให้รู้ว่าการคบคนพาลหลีกเลี่ยงคนไม่ดีคนที่ชักนำไปในทางเสื่อมเปรียบเหมือนใบไม้ห่อใบนะปลายเน่าแม้แต่เราจะเป็นคนดีเพียงใดแต่หากไปคบหาคนพาลความไม่ดีของเขาก็อาจจะติดมาสู่ตัวเราได้ทำให้เราพลอยทำสิ่งไม่ดีไปด้วยการคบบัณฑิต คบหาคนดีมีความรู้มีคุณธรรมก็จะชี้แนะสิ่งดีๆให้เปรียบเหมือนดอกไม้หอมห่อใบไม้จะนำพาชีวิตเราไปในทางที่ดีงามเพราะเราจะซึมซับสิ่งดีๆจากพวกเขาที่สำคัญที่สุดคือ
การรู้เท่าทันคนทางภายในของตัวเอง หากเราเผลอคิดพูดหรือทำสิ่งที่ไม่ดีนั่นแสดงว่าเรากำลังเป็นคนพาลเสียเอง การรู้จักแก้ไขความผิดพลาดและเลือกที่จะทำสิ่งดีๆจะทำให้เราเป็นผู้ที่มีจิตใจแจ่มใสและมีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิต เมื่อฟ้าใสแยกแยะคนพาลและบัณฑิตได้แล้ว ก็สามารถเลือกคบเพื่อนดีได้ เธอก็มีชีวิตที่ก้าวหน้าและเติบโตขึ้นเป็นเด็กดีในครอบครัวและเป็นแบบอย่างเด็กดีในหมู่บ้านที่สงบสุขและอบอุ่นนี้ตลอดไป และนี่คือบันไดสู่สายรุ้ง2ขั้นแรกจาก38ขั้นของนิทานสอนใจชุดบันไดสู่สายรุ้ง